วัสดีค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เราจะมาฝึกการออกเสียงแล้วก็การสะกดคำของคำบางคำที่หน้าตาคล้ายๆกัน สะกดคล้ายๆกันออกเสียงคล้ายๆกันอาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูสองคำแรกนะคะคำว่า talk กับ tog talk คำแรกลงท้ายด้วยโคแปลว่าหลังคานะคะเป็นนาม s นะคะคำนี้ it talk ถ้าอยู่ในรูประบุเจาะจงเราก็จะเรียกมันว่า talk ไม่เจาะจง talk เจาะจง talk เสียงกระซิบเป็นเสียงคอควายที่ท้ายคำว่า talk นะคะส่วนอีกคำหนึ่งลงท้ายด้วยเกียร์ก็คือเสียงกอไก่กระซิบที่ท้ายคำนี้นะคะ tog tog เป็นนาม s เหมือนกันค่ะ tog it tog หมายถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะเป็นคำนามทั้งคู่ค่ะอุ้งที่ลงท้ายด้วยงองูนะคะ ng ก็คือเสียงงองูนะคะอุ้งแล้วก็อีกคำหนึ่งลงท้ายด้วย gn เกียร์ n อุ้งอุ้งเสียงนอนหนูที่ท้ายคำนะคะอุ้งที่ลงท้ายด้วยงองูแปลว่าหนุ่มหรือสาวก็คือคนที่ยังไม่แก่นะคะยังหนุ่มอยู่ยังสาวอยู่นะคะอุ้งส่วนอีกคำหนึ่งอุ้งที่เสียงลงท้ายเป็นนอนหนูนะคะก็คืององูและนอนหนูนะคะออ่างสระอุงองูอุ้งเหมือนคำบนนะแต่ว่าจะตามด้วยเสียงกระซิบนอหนูตบท้ายนะคะอุ้งอุ้งแปลว่าเตาค่ะคำนี้สองคำนี้ชนิดคำไม่เหมือนกันนะคะคำว่าอุ้งที่แปลว่าหนุ่มหรือสาวหรือยังไม่แก่เนี่ยคำเนี้ยคำว่าอุ้งเนี่ยเป็นคำคุณศัพท์นะคะส่วนอีกคำหนึ่งอุ้งที่แปลว่าเตาเป็นคำนามนะคะเป็นนาม n ค่ะ n อุ้งเตาหนึ่งเครื่องถ้าเราเปลี่ยนให้อยู่ในรูประบุเจาะจงหรือพันให้อยู่ในรูประบุเจาะจงก็จะกลายเป็นอุ้งเน่นอุ้งเน่นเช่นตัวอย่างประโยคนะคะคำว่าเตาในรูประบุเจาะจง Den här ugnen är fin เตาอันนี้สวยเราจะยกตัวอย่างอีกประโยคนึงของอุ้งที่แปลว่าหนุ่มสาวนะคะ Du är ung เธอยังสาวอยู่หรือเธอยังหนุ่มอยู่หรือเธอยังไม่แก่นั่นเองนะคะเธอหนุ่มเธอสาวเธอไม่แก่ต่อมาสองคำนี้ค่ะ gloss glass คำว่า gloss มี s แค่หนึ่งตัวแปลว่าแก้วหรือกระจกนะคะ gloss อีกคำหนึ่ง glass มี s สองตัวสระก็จะเปลี่ยนนะคะเป็นตัวอเหมือนกันนะแต่เวลาออกเสียงเป็นภาษาไทยมันจะกลายเป็นไม้หันอากาศนะคะเพราะว่าตรงนี้มี s สองตัวค่ะ glass แปลว่าไอติมเรามาดูชนิดของคำค่ะทีนี้ gloss เป็นนาม s นะคะถ้าพันให้อยู่ในรูประบุเจาะจงก็จะกลายเป็น glosset ส่วนคำว่า glass เป็นนาม n นะคะ n glass ถ้าพันให้อยู่ในรูประบุเจาะจงก็จะกลายเป็น glassen ตัวอย่างประโยค Ta inte min glass อย่าเอาไอติมของฉันอีกประโยคนึงนะคะ
Den här glassen är min ไอติมอันนี้เป็นของฉันคู่ต่อมานะคะ gratis กับ grattis gratis ทีหนึ่งตัว grattis ทีสองตัวเนื่องจากตรงนี้มีทีสองตัว a ตัวนี้แทนที่จะเป็นสระอก็กลายเป็นไม้หันอากาศนะคะจาก gratis ก็เลยกลายเป็น grattis ทีนี้เรามาดูความหมายค่ะ gratis เป็นคำคุณศัพท์นะคะแปลว่าฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์ส่วนคำว่า gratis gratis แปลว่ายินดีด้วยเช่น gratis på din födelsedag สุขสันต์วันเกิดยินดีด้วยกับวันคล้ายวันเกิดของคุณก็คือสุขสันต์วันเกิดนั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างคำว่า gratis ที่แปลว่าฟรีกันบ้างค่ะ Det är gratis Det är gratis มันฟรีมาถึงสองคำนี้คำแรก dog dog คล้ายๆคำว่าสุนัขในภาษาอังกฤษนะคะ dog dog อีกคำหนึ่ง dog dog มี g สองตัวก็เลยทำให้ตัวอแทนที่จะเป็นสระอก็จะกลายเป็นไม่หันอากาศนะคะเนื่องจากว่าตรงนี้มี g สองตัวทีนี้เรามาดูความหมายนะคะ dog แปลว่าวันนะคะเป็นนาม n ค่ะ n dog 1 วันเมื่อผันเป็นพหูพจน์ก่อนนะพหูพจน์เช่น2 วันหรือมากกว่า2 วัน dagar ทีนี้ถ้าจะผันอยู่ในรูประบุเจาะจงถ้าเป็น1 วันผันออกมาก็จะกลายเป็น dagen เช่น den dagen วันนั้นเดี๋ยวเราจะหาคำมาใส่ทำให้ประโยคนี้สมบูรณ์นะคะ Den dagen glömmer jag aldrig วันนั้นฉันไม่มีวันลืม Det finns 7 dagar i en vecka Det finns 7 dagar i en vecka มันมี7 วันใน1 อาทิตย์อีกคำหนึ่ง dag แปลว่าน้ำค้าง dag เป็นนามนับไม่ได้นะคะแต่เป็นนาม n นะคะผันออกมาก็จะกลายเป็นนี่ค่ะ dagen แต่ส่วนตัวยังไม่เคยใช้นะคะคำว่า dag เราก็จะไม่ยกตัวอย่างกันแล้วกันนะคะเพราะว่ามันเป็นคำที่มันแทบจะไม่ได้ใช้เลยค่ะส่วนตัวยังไม่เคยได้ใช้คำนี้คำต่อมา baka กับ backa baka แปลว่าทำขนม backa แปลว่าถอยเป็นคำกริยาทั้งคู่นะคะ pruta prutta เป็นกริยาทั้งคู่นะคะ pruta มีทีตัวเดียว prutta มีที2 ตัวมันก็เลยเปลี่ยนจากสระอูมาเป็นสระอุนะคะ prutta แปลว่าต่อราคาส่วน prutta แปลว่าตดนะคะความหมายต่างกันเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาพูดก็ต้องพยายามออกเสียงให้ถูกนะคะ prutta ต่อราคา prutta ก็จะกลายเป็นตดทันทีนะคะคนละเรื่องเลยนะคะคู่ต่อมา ticka กับ tigga คล้ายกันมากนะคะ ticka tigga สะกดต่างกันแต่ออกเสียงนี่แทบจะไม่มีความแตกต่างเลยนะคะ ticka กับ tigga ความแตกต่างก็อยู่ที่ความหมายนั่นเองนะคะ ticka แปลว่าเสียงเหมือนเสียงนาฬิกาดังอะทิกทอกทิกทอกเนี่ยนะคะเวลานาฬิกามันดัง
ส่วนอีกคำหนึ่งทิกกะอันนี้แปลว่าขอทานนะคะ ทั้งคู่ต่างเป็นคำกริยานะคะ แต่ความหมายไม่เหมือนกัน มาถึง3คำสุดท้ายนะคะคำแรกทักทักเสียงคอควายกระซิบที่ท้ายคำนะคะคำต่อมาทักทักเสียงกอไก่ที่ท้ายคำนะคะคำสุดท้ายทักทักเสียงทอทหารที่ท้ายคำนะคะทักคำนี้แปลว่าขอบคุณนะคะเวลาเราจะพูดคำว่าขอบคุณเราก็พูดคำว่าทักได้เลยนะคะแปลว่าขอบคุณส่วนทักคำนี้ t o g g ทักอย่าลืมนะคะเสียงกอไก่ที่ท้ายแปลว่าหนามค่ะแล้วก็คำสุดท้ายนะคะทักทักเสียงทอทหารนะคะอย่าลืมเสียงทอทหารนะคะคอควายแล้วก็ทอทหารนะคะพูดเร็วๆเราก็จะไม่ได้ยินเสียงคอควายตรงนี้นะคะก็จะได้ยินแต่เสียงทอทหารกระซิบนะทักทักแปลว่าจังหวะค่ะเวลาเราพูดหรือได้ยิน3คำนี้เราก็อาจจะไม่รู้ว่ามันคือความหมายไหนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฟังหรือว่าได้ยินเราก็จะต้องนึกถึงสิ่งที่กำลังพูดถึงด้วยว่ากำลังพูดถึงอะไรถ้าสมมติว่าเราให้ของบางอย่างกับอีกคนนึงแล้วเขาพูดคำว่าทักก็แสดงว่ามันหมายถึงทักคำแรกนะคะขอบคุณแต่ถ้าเกิดว่ากำลังชมดอกกุหลาบอยู่นะคะแล้วเห็นมีหนามกุหลาบแล้วก็เราก็ได้ยินอีกคนนึงเนี่ยอาจจะร้องโอ๊ยขึ้นมาแล้วก็พูดคำว่าทักขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าเขาอาจจะเจอหนามกุหลาบตำนะคะทักแปลว่าหนามนะคะทักคำสุดท้ายแปลว่าจังหวะค่ะจังหวะที่ว่าก็อาจจะเป็นจังหวะดนตรีจังหวะการพูดที่มันสม่ำเสมอจังหวะดนตรีก็จะมีจังหวะชนิดต่างๆนะคะเช่นดนตรี4จังหวะ5จังหวะเป็นต้นนะคะเขาก็จะใช้คำว่าทักคำนี้นั่นเองนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะฝึกออกเสียงฝึกสะกดคำที่มีความหมายแตกต่างกันแต่อาจจะมีหน้าตาคล้ายๆกันการสะกดหรือการออกเสียงคล้ายๆกันมีอะไรบางอย่างที่มีส่วนเหมือนส่วนคล้ายกันแต่ความหมายแตกต่างกันนั่นเองนะคะยังไงก็ลองนำไปฝึกกันดูนะคะเป็นกำลังใจทุกคนเช่นเคยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ